สวัสดีครับผมเกมจาก ICU Channel พบกับหัวข้อ Illustrator Trick Trip ในเรื่องการทำเงา EP ที่ 3-3 ในคลิปนี้ยังเป็นการนำสโตรกนะครับมาทำเงาให้เป็นแบบรูปนี้แล้วก็รูปนี้เพื่อไม่รอช้านะครับให้ทุกคนไปชมกันเลยจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ทำไปแล้ว3ภาพนี้ก็คือภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ครับเรามาเริ่มภาพแรกกันเลยนะครับเริ่มจากให้สร้างแบ็คกราวด์ขึ้นมาจากนั้นสร้างสี่เหลี่ยมอีกอันนะครับตามนี้เลยเราอาจจะเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนนะครับจากนั้นครับให้ใช้เพนทูลวาดเส้นโศกครับจากขอบนี้ไปขอบนี้แล้วก็ให้กด ESC นะครับเพื่อออกจากการวาดหลังจากนั้นนะครับก็เป็นเรื่องง่ายแล้วเหมือนกับที่เราได้ทำมาใน EP ก่อนๆโอเคครับงั้นมาปรับกันเลยเริ่มจากคลิกขวาที่เส้นโศกนะครับไปที่ Isolate Path แต่อย่าลืมปรับ Fill ให้เป็นโศกด้วยครับแล้วก็เลือกโศกขึ้นมาต่อไปครับให้ไปที่ Gradient ปรับเป็น White and Black ปรับ Type เป็น Radius Gradient ปรับ Stroke เป็น Apply Gradient Across Stroke ต่อไปครับไปที่ Transparent ปรับเป็น Multiply จากนั้นครับให้ปรับขนาด Stroke ขึ้นนะครับเพื่อให้มันเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับพร้อมกับปรับรูปแบบของ Stroke นะครับให้เป็นแบบ Width Profile 1 นะครับถ้าเกิดในเส้นสโตรกนะครับสีดำไม่อยู่ตรงกลางแบบนี้ให้เรากลับไปที่ Gradient แล้วปรับที่ตัวนี้นะครับ Reverse Gradient เสร็จแล้วลองกลับไปดูหน้าจอปกตินะครับโดยการคลิกขวาแล้วไปที่ Pixel Isolate Mode นะครับถัดมาให้คลิกที่สี่เหลี่ยมสีเขียวเพื่อจัดวางให้ไปอยู่ข้างหน้าเส้นสโตรกโดยการกด Ctrl Rolling มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างหน้าแล้วต่อไปนะครับก็ให้ปรับแต่งเส้นสโตรกตามที่ทุกๆคนต้องการเลยนะครับหลังจากที่ผมปรับเส้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราคลิกที่สี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับกดไปแล้วก็มาจิ้มที่พื้นที่สีฟ้านะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นสีเดียวกันแล้วต่อไปนะครับให้เราทำการกรุ๊ปหรือจัดกลุ่มของสี่เหลี่ยมนี้กับเส้นสโตรกนี้นะครับกด Ctrl G ครับนะครับเวลาลากไปลากมามันก็จะไปด้วยกันแล้วต่อไปนะครับให้ทุกคนลองวาด Object 1 ขึ้นมานะครับจากนั้นใส่สีลงไปเช่นสีขาวตอนนี้เราลองมาดูกันนะครับกด Ctrl บนใบไม้ครับให้มันอยู่ด้านหลังเป็นยังไงครับความรู้สึกก็จะเหมือนกับมีอะไรสอดอยู่ข้างใต้กระดาษนะครับก็จะเป็นประมาณนี้หรือถ้าทุกคนนะครับมีอ็อบเจกต์ที่เป็นชิ้นงานอยู่แล้วก็ลองเอามาใส่ดูนะฮะอย่างเช่นนะครับชิ้นงานผมมือนะครับผมจะลองมาใส่ดูก็จะประมาณนี้นะครับในการทำเงาที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับกำลังสอดอะไรเข้าไปในกระดาษนะครับโอเคครับต่อไปเป็นภาพที่2ครับแป๊บนึงนะครับผมลืมบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Background เป็น Gradient นะครับอย่างเช่นเราคลิกที่ Background ของเรานะครับลองเลือก Background นะครับว่าสีอะไรก็ได้หรือจะเป็นสี Gradient ที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะครับอย่างเช่นผมจะใช้
อย่างที่ผมจะใช้สีนี้นะครับต่อไปครับในเมื่อแบ็กกราวด์เนี่ยเป็นสีเกรเดียนส้มแดงนะครับดังนั้นในสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงเหมือนกันนะครับโดยการคลิกที่สี่เหลี่ยมนะครับตอนนี้มันคลิกไม่ได้ครับเพราะเรากรุ๊ปกันอยู่ถ้ามันกรุ๊ปกันอยู่แบบนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องอันกรุ๊ปนะครับให้เราไปคลิกที่ลูกศรสีขาวนะครับตอนแรกเราจะคลิกลูกศรสีดำตอนนี้ให้เปลี่ยนไปคลิกลูกศรสีขาวกดคลิกที่สี่เหลี่ยมนะครับมันก็จะคลิกแค่สี่เหลี่ยมนี้แล้วกดชิปค้างนะครับเพื่อกดอีกอันกดชิปค้างไว้ครับกดชิปค้างพอเราเลือกได้ทั้ง4ชิ้นนะครับให้เรากด I เพื่ออะไรครับ I ครับหรือว่า eyedropper tool นะครับเพื่อดูดสีจากแบ็กกราวด์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้คราวนี้นะครับมันยังไม่เนียนนะครับให้เรากลับไปคลิกเหมือนเดิมนะครับกด A นะครับหรือ direct selection tool แล้วคลิกที่สี่เหลี่ยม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 และสุดท้ายครับให้คลิกที่สี่เหลี่ยมแบ็กกราวด์ด้วยนะครับอย่างนั้นให้เรากด G มันก็จะโชว์เส้นพวกนี้ออกมานะครับถ้าใครไม่มีเส้นนะครับให้ไปที่ View นะครับไปกด Show Gradient Annotator นะครับตอนนี้ผมกดโชว์แล้วมันก็เลยเขียนว่า High Gradient Annotator นะครับจากนั้นครับให้กดคลิกใส่พื้นที่ตรงไหนก็ได้ครับใน Artwork เรานะครับสมมติผมคลิกตรงนี้ลากเลยเห็นไหมครับหรือทุกคนสามารถคลิกตรงไหนก็ได้ครับที่มันยังเป็นลูกศรแบบนี้อยู่ลากไปเห็นไหมครับมันก็จะเป็นสีเดียวกันแล้วนะครับแล้วก็ดูเนียนขึ้นเยอะเลยนี่ครับลากไปครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับทริคในการใช้เกรเดียนกับภาพนี้นะครับต่อไปภาพที่2นะครับแต่ว่าคลิปนี้มันน่าจะยาวเกินไปแล้วผมก็เลยว่าจะเอาไว้ลงตอนเย็นเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ